สดีค่ะดิฉันนางสาวสวนีแก้วแสงสีนะคะวันนี้จะมาพูดเรื่องมาตรฐานการต้อนรับและการบริการผู้โดยสารเครื่องบินนะคะจะต้องทำหน้าที่ตั้งแต่บริการเสิร์ฟอาหารดูแลความเรียบร้อยอำนวยความสะดวกสบายให้ความช่วยเหลือด้านความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารนะคะมาตรฐานข้อที่1นะคะก็คือพึงสร้างความมั่นใจในมาตรฐานด้านความปลอดภัยให้เป็นที่ประจักษ์แก่ลูกค้าค่ะตัวอย่างนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่บริการเอื้องหลวงที่พร้อมให้ความมั่นใจกับทุกท่านตลอดเที่ยวบินนี้เพื่อความปลอดภัยขอให้ทุกท่านให้ความสนใจชมการสาธิตคำแนะนำรวมถึงการปฏิบัติตามเครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ Welcome to Royal Orchid Service where your safety is our primary concern. Please spend a few minutes to study the following demonstrations, procedures, and signs for your own benefit.โปรดเก็บสัมภาระในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตักและห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap, in the aisles, or at the emergency exits. ผู้โดยสารที่นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำจากพนักงานต้อนรับ Passengers seated next to emergency exits must follow the instructions advised by a flight attendant. ก่อนเครื่องบินขึ้นและลงให้เปิดหน้าต่างทุกบาน Prior to takeoff and landing, window shades must be pulled up. พร้อมเก็บอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ Please stow all seat componentsและปรับพนักที่นั่งให้อยู่ในระดับตรงค่ะ and return your seat back to the fully upright position. เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลาแม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง Please fasten your seat belt low and tight while seated at all times. เมื่อสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดติดกรุณากลับไปยังที่นั่งของท่าน When the seat belt sign is on, please return to your seat. และนี่คือวิธีการปลดเข็มขัด This is how to release your seat belt. หากท่านใช้ผ้าห่มกรุณาคาดเข็มขัดไปด้านนอกผ้าห่มด้วยค่ะ Kindly fasten seat belt over your blanket. ห้ามสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าในห้องโดยสารและในห้องน้ำรวมถึงห้ามกระทำวิธีใดๆที่ทำให้เครื่องตรวจจับควันไม่ทำงาน Smoking, including electronic cigarettes in the cabin and lavatory, is strictly prohibited, as is tampering with smoke detectors. ขณะเครื่องบินขึ้นและลงต้องปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด During takeoff and landing, all electronic devices must be turned off. ในกรณีฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ In case of an emergency, oxygen masks will be released automatically. กระตุกสายเพื่อให้ระบบออกซิเจนทำงาน To start oxygen flow, pull down the mask. สวมหน้ากากครอบปากและจมูกดึงสายรัดให้แน่นแล้วหายใจตามปกติสวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งให้เลิกใช้ Secure the mask over your nose and mouth with the straps and breathe normally until further notice. หากมีเด็กมาด้วยต้องสวมให้ตัวท่านเองก่อนแล้วจึงสวมให้เด็กค่ะ If you are traveling with a child, put the mask on yourself first before helping the child. เสื้อชูชีพจะอยู่ในที่เก็บใต้ที่นั่งหรือที่ซึ่งมีเครื่องหมายแสดงไว้ Your life vest is stowed under your seat or where indicated otherwise. ในกรณีฉุกเฉินหยิบเสื้อชูชีพออกมาสวมทางศีรษะ In case of emergency, remove the vest and pull it over your head. เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้าแล้วดึงสายให้กระชับ Secure it by hooking with the ring and tighten it by pulling the loose ends. ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบินดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม Pull the tabs to inflate your vest before exiting the หาก aircraft. ระบบพองลมไม่ทำงานให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง If the inflation system fails, inflate the vest by blowing into the tubes. ดึงแถบให้หลอดไฟทำงานซึ่งหลอดไฟนี้จะสว่างขึ้นเองเมื่ออยู่ในน้ำ By pulling this tab, the light will illuminate automatically when in the water. สำหรับเด็กเล็กเรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ต่างหากด้วยค่ะ Infant life vests are also available on every flight. หากเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินนี่คือท่านั่งที่ปลอดภัยค่ะ These are the bracing positions in case of an emergency landing.
ไฟฉุกเฉินจะสว่างขึ้นเพื่อนำท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน In case of emergency, the lights will lead you to the exits. ห้ามนำสัมภาระติดตัวไปถอดรองเท้าส้นสูงแล้วให้รีบไปยังทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดซึ่งอาจอยู่ด้านหลังของท่าน Leave your belongings, remove high-heeled shoes, and proceed to the nearest exit, which may be behind you. หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับหรือศึกษาคู่มือความปลอดภัยได้จากกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน Should you require further assistance, please contact our flight attendants or study the safety pamphlet in your seat pocket. การบินไทยมีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบายด้วยความเต็มใจตลอดการเดินทางค่ะ Thank you for your attention. We are pleased to provide our Royal Orchid service. We hope you enjoy and have a pleasant flight. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับกับผมนายธรรมรัตน์เจยานะครับผมในส่วนของมาตรฐานที่2ของผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้เกียรติและดูแลลูกค้าด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกันโดยปราศจากอคติไม่เลือกปฏิบัตินะครับผมตัวอย่างต่อไปนี้นะครับเรื่องราวมากมายที่รอให้เราสัมผัสและมีชีวิตที่เรายังไม่เคยออกไปทักแต่ไม่ว่าที่ใดที่เธอจะไปฉันจะคอยร่วมทางมอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุนโดยมีรักของฉันเคียงข้างให้ใจของฉันสัมผัสใจของเธอและเชื่อมใจเราด้วยกันและจะบินข้ามฟ้าทะเลไปสู่ดินแดนที่เราใฝ่ฝันให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรักและมอบความตั้งใจแทนความผูกพันเวลาอาจจะเปลี่ยนผันแต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลยยังมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอีกมากมายที่รอให้เราเข้าไปใกล้และมีความทรงจำที่รอคอยให้เราไปเก็บไว้แต่ไม่ว่าที่ใดที่เธอจะไปฉันจะคอยร่วมทางมอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุนโดยมีรักของฉันเคียงข้างให้ใจของฉันสัมผัสใจของเธอและเชื่อมใจเราด้วยกันและจะเป็นข้ามฟ้าทะเลไปสู่ดินแดนที่เราใฝ่ฝันให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรักและมอบความตั้งใจแทนความผูกพันเวลาอาจจะเปลี่ยนผันแต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยรักคุณเท่าฟ้า สวัสดีครับกับผมนายณัฐพล ปัญญาครับผมในส่วนของมาตรฐานที่3นะครับผมพึงให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจสุภาพอ่อนโยนกระตือรือร้นช่วยเหลือแก้ไขปัญหาครับเสมือนเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับผมแล้วก็นี่ตัวอย่างครับผม
morning, sir. Today we have two choices for your breakfast. Would you like potato and leek omelette with bagged bacon or grouper boiled rice? What would you prefer, sir? Honey? Did you say grouper? Grouper. Is that a fish? Yes. And the other one had bacon? Yeah. Do you have any vegetarian choices? I'm a vegetarian. We will try and look for you. Okay, that would be great. Thank you. I'll have the omelet. Okay, sir. So will I have to wait a long time for my You vegetarian choice? will wait about 15 minutes. Okay. Okay, sir. Thank you. What bread do you like? Soft roll or croissant? I'll have a croissant, please. That looks marvelous. Thank you. And for your condiment, what would you like, sir? We have chili, sauce, ketchup, salt and pepper, and chili powder. What would you like, sir? I think I'll go with the ketchup. Here you go, sir. Thank you so much. Enjoy your meal. I will. It's really good. I don't know, like, the option is ready already. Good morning. Good morning. Would you like to have some coffee or tea? Yes, please. I would have some coffee. Excuse me, madam. Here is your vegetarian Great. blueberry pancake. Blueberry pancake sounds better than yours. Made the wrong choice. So, would you like to have some coffee or tea? Oh, yes, please. Okay, I'll just have black coffee. Thank you. May I have your cup, please? Yes. Thank you. Excuse me, madam. Would you prefer soft palms or croissant? The croissant, please. Thank you. Here you go, madam. Thank you so much. Please enjoy your coffee. Thank you. Thank you so much. How about you, sir? I'll have a coffee too, please. How would you like your coffee? Hot? I mean, with sugar? No, I would like it without sugar. Okay. So, black coffee? Black is fine, thank you. Actually, do you have a sweetener that is not sugar? Oh, yes, I do have one. Oh, that's great. Great news. Here you are, sir. Thank you. This is for the wife. Thank you. Enjoy your meal. We will, thank you. Thank you. We noticed a couple of free spaces in business class, and we're wondering if we could just upgrade to business class. Certainly. We are very welcome for you to be seated in the business class. Oh, great. Okay. However, there is an extra charge to be paid. Any idea how much the charge is, perhaps? We will bring you the price list. Is Bangkok to unit. The price is 25,000 per each. What? So you can pay by credit card, and we need your passport. Can we not wash the dishes or something like that? No, we can't. I think we're gonna have to take a pass on that. Yeah, Yeah, it's out of our budget a little bit. Yeah. Thank Okay, you. it's too expensive. Bye. Cabin crew, safety check and at your stations. Cabin crew, prepare for landing. Yeah, let's go. After you, Thank you. sweetheart. ขอบคุณค่ะ Thank ขอบคุณ you. ค่ะ Thank you for flying with Thai. Have a safe onward flight. Okay, thank you. Thanks so much. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ ดาษไทยสงฆ์ค่ะ ในส่วนของมาตรฐานที่ 4 นะคะพึงสร้างความประทับใจให้ลูกค้า โดยมุ่งมั่นให้บริการด้วยคุณภาพอย่างมืออาชีพค่ะ โดยมีตัวอย่างดังต่อไปนี้
ชั้น Royal First Class ของเรานะคะที่นั่งค่ะบุด้วยผ้าลายไทยอย่างดีนะคะซีทเป็นแฟลตเบสค่ะสามารถปรับเอนนอนได้ถึง180องศาเป็นลักษณะการนอนราบเลยค่ะนอนราบได้180องศาค่ะและในตัวภายในตัวเก้าอี้นี้สามารถมีปุ่มที่จะนวดเพื่อผ่อนคลายให้แก่ผู้โดยสารได้ค่ะสามารถปรับขึ้นลงตามจังหวะการนวดที่ท่านต้องการได้เสมอค่ะและเมื่อท่านต้องการจะรับประทานอาหารนะคะสามารถเลือกการปรับเพื่อรับประทานอาหารได้ค่ะจะเป็นท่านั่งที่สบายแก่การรับประทานอาหารค่ะเลื่อนโต๊ะออกมาด้านหน้าในการรับประทานอาหารนะคะนอกจากนี้นะคะท่านผู้โดยสารทุกท่านยังได้รับความเป็นส่วนตัวค่ะด้วย Privacy Service ของเราค่ะเป็นม่านระบบไฟฟ้าค่ะฉากตั้งขึ้นเพื่อกั้นระหว่าง2ที่นั่งนะคะเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้แก่ผู้โดยสารค่ะระบบ In-Flight Entertainment ของชั้น First Class ของเรามีหน้าจอกว้าง23นิ้วค่ะรวมทั้งมีช่องต่อ USB port ให้ท่านถึง2ช่องค่ะระบบ In-Flight Entertainment สามารถเลือกชมภาพยนตร์ได้มากกว่า100เรื่องและซีดีเพลงมากกว่า500อัลบั้มค่ะและในส่วนนี้นะคะห้องน้ำของชั้น Royal First Class ค่ะโดยที่มีความพิเศษคือว่าจะมีในส่วนของ Changing Room เป็นห้องโต๊ะเครื่องแป้งห้องแต่งตัวมีความกว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและในส่วนนี้นะคะเราเรียกว่า Sky Lounge ค่ะเป็นที่พักที่ผ่อนคลายของผู้โดยสารชั้น First Class ค่ะโดยที่จะมีเครื่องดื่มไว้บริการนะคะผู้โดยสารสามารถลุกจากที่นั่งมาแล้วก็มาบริการเครื่องดื่มมารับเครื่องดื่มของตัวเองได้ค่ะอาจจะพบปะสังสรรค์พูดคุยกันในบริเวณนี้ได้นะคะโดยที่จะเน้นการบริการตนเองค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีพนักงานต้อนรับเดินผ่านมาเราก็พร้อมที่จะบริการท่านอยู่เสมอนะคะและในส่วนนี้ค่ะเราเรียกว่า MPA ค่ะ Multi Purpose Area นั่นหมายความว่าเป็นจุดรีแลกซ์อีกจุดหนึ่งสำหรับผู้โดยสารชั้น First Class ค่ะจากที่นั่งของท่านรู้สึกเบื่อเมื่อยล้าเปลี่ยนบรรยากาศมาตรงนี้ได้ค่ะสามารถเปลี่ยนที่ทานอาหารขอทานอาหารตรงนี้ได้นะคะมาเป็นครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะและในตรงนี้เราก็จะมีทั้งนิตยสารหนังสือพิมพ์แมกกาซีนต่างๆนะคะไว้บริการท่านค่ะทำความรู้จักกับชั้นธุรกิจ Business Class ของเราค่ะเริ่มจากเก้าอี้นะคะเก้าอี้นี้จะเป็น Flat Base ค่ะคือสามารถปูนอนได้180องศาเลยนะคะปรับพนักเก้าอี้ค่อยๆเลื่อนขึ้นค่ะตัวเก้าอี้ก็จะไปชนกับสตูที่อยู่ด้านหน้านะคะนอนราบได้180องศาค่ะตัวซีทนี้จะมีความสะดวกสบายโดยที่เน้นความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสารมากขึ้นมีไฟอ่านหนังสือที่เป็น LED นะคะหน้าจอของชั้นธุรกิจจะมีความกว้างมากขึ้นค่ะความกว้างอยู่ที่ประมาณ15นิ้วนะคะหน้าจอมีความกว้างและที่สำคัญขาดไม่ได้สิ่งนี้ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะช่องต่อ USB ค่ะ USB port ของชั้นธุรกิจจะมี2ช่องต่อการบินไทยยังให้บริการ In-Flight Connectivity นะคะเป็นระบบการสื่อสารรูปแบบใหม่บนเครื่องบินเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารค่ะตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้นอกจากจะเอามาใช้งานสำหรับ IFE คือ In-Flight Entertainment บนเครื่องบินแล้วยังสามารถเป็นโทรศัพท์เป็นอินเทอร์โฟนที่ผู้โดยสารสามารถโทรหากันไม่ว่าจะอยู่ในชั้นไหนหรือที่นั่งไหนของเครื่องได้อีกด้วยนะคะในส่วนของชั้นธุรกิจนะคะ Business Class ของเราก็จะตั้งเป็นมินิบาร์เล็กๆไว้ที่เคาน์เตอร์เหมือนกันค่ะเพื่อผู้โดยสารสามารถผ่อนคลายลุกจากที่นั่งของท่านยืดเส้นยืดสายแล้วก็มารับประทานเครื่องดื่มหรือของว่างที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยได้ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น Economy Class นะคะชั้นท่องเที่ยวของเราค่ะซึ่งในเครื่องลำนี้ก็จะมีหน้าจอให้กับผู้โดยสารได้รับความบันเทิงเพลิดเพลินนะคะในทุกที่นั่งเลยค่ะเป็นหน้าจอส่วนตัวขนาด 10.6 นิ้วค่ะความกว้างของหน้าจอนะคะและระบบ In-Flight Entertainment ก็เช่นกันค่ะมีทั้งหนังและเพลงให้ท่านผู้โดยสารได้เลือกชมตามความพอใจค่ะอีกทั้งเรายังมี
ช่องเสียบ USB ค่ะมี 1 พอร์ตให้นะคะซึ่งสามารถเป็นชาร์จเจอร์หรือว่าจะเป็นอ่านไฟล์อ่านเพลงต่างๆ MP3 ต่างๆ ได้ค่ะในส่วนของมาตรฐานสุดท้ายนะคะคือมาตรฐานที่ 5 พึงเคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวของลูกค้า โดยมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ For over 5 decades, Thai has been the national carrier and a cultural ambassador from the very first day that we took to the skies. On the occasion of our 53rd anniversary, we would like to express our gratitude and wholeheartedly thank you for flying Thai.สำหรับกลุ่มเรานะคะมาตรฐานการต้อนรับและการบริการบนเครื่องบินก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ